อยู่ตรง2แถวเนี้ยก็คืออันที่เพาะพันธุ์เองใช่พวกนี้อันนี้โซนอ เมล็ด นุบาลเองเลยอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยต้องคุยกับนักเพาะเมล็ดด้วยเป็นหน่วยเพาะ เป็นหน่วยเพาะเมล็ด หน่วยเพาะเม็ดคุณพึ่งชื่อน่ารักจังเลยเนอะคุณพึ่งกับคุณบี ครับ ก็เลยชื่อของทูบีการ์เด้นค่ะที่เนี่ยมีสไตล์เพาะเมล็ดยังไงคะที่เราใช้จะเป็นกระถางทรงเนี้ยค่ะค่ะมันจะแบบเหมาะสุดค่ะเพราะว่าไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะค่ะก็เหมือนคล้ายๆวิธีการปลูกเลยค่ะก็คือลองหินภูเขาไฟที่ก้นกระถางประมาณเท่านี้ค่ะค่ะแล้วก็ใช้กระถางอันนี้มันจะมีรูนะคะเราอาจจะต้องใช้หินเบอร์ใหญ่ก่อนแล้วก็หินเบอร์เล็กผสมเข้าไปไม่งั้นมันจะร่วงหมดเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยนิดนึงออสโมโคสเพราะว่าต้นอ่อนมันไม่ได้ต้องการเยอะใส่นิดเดียวพอแล้วก็ที่เราใช้จะเป็นพิทมอสเนาะผสมกับเพอร์ไลท์ค่ะผสมกันถ้าสัดส่วนนี้ต้องถามคนนี้ค่ะไม่มีสัดส่วนคือใช้ความรู้สึกใช้ความรู้สึกนะคะชอบค่ะชอบประมาณเพอร์ไลท์ประมาณ 20%คล้ายๆคนทำกับข้าวอ่ะใช่แล้วก็กะเอาแล้วก็ทีนี้ก็คือเพิ่งจะเป็นคนเตรียมกระถางทั้งหมดก็คือว่าเอาดินพิทมอสเนี่ยค่ะที่ผสมกับเพอร์ไลท์เนี่ยใส่ไปบนหินที่เราเตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จะมีการโปะด้วยพิทมอสล้วนอีกทีหนึ่งเพื่อที่แบบว่าเวลาจริงๆไม่โปะก็ได้แต่เราจะโรยเม็ดแล้วจะมองเห็นยากเพราะว่าเพอร์ไลท์ที่มันเป็นเม็ดขาวๆมันจะลอยขึ้นมาปนค่ะเราก็เลยต้องโปะพิทมอสบางๆอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้เวลาเราราดยาลงไปอ่ะแล้วมันจะได้มองเห็นเมล็ดได้ชัดค่ะก็คือที่เราจะใช้จะเป็นออโตไซด์ค่ะผสมกับน้ำเปล่าสัดส่วนของก็ตามฉลากครับแคปแทนทั่วไปยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเตรียมกระถางเสร็จแล้วนี่เขาจะเป็นฝ่ายโรยเมล็ดค่ะอ๋อมีแบ่งหน้าที่กันใช่ที่เราต้องโรยเองเพราะว่าเราจะรู้ว่าเม็ดอย่างเงี้ยเราควรจะโรยหนาแน่นประมาณไหนแล้วเราก็จะรู้ว่าเม็ดอันนี้เรากะว่ามันต้องงอกดีหรือมันเม็ดเก่างอกไม่ดีเราก็จะกะว่าถ้าเม็ดเก่าเราก็โรยแน่นหน่อยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์งอกมันจะต่ำแล้วถ้าเราเม็ดใหม่ที่เป็นเม็ดที่ส่วนใหญ่ถ้าเราเก็บเองที่สวนอย่างเงี้ยมันมักจะงอกดีกว่าเม็ดซื้อนะครับเราก็จะโรยให้ห่างนิดนึงแต่ว่าเวลาโรยเราก็จะไม่ได้มานั่งเรียงทีละอันหรอกนะเพราะว่าเม็ดมันเยอะมากเรียงค่ะอันนี้คือเดี๋ยวจะพูดไม่จบคือการเรียงเนี่ยเฉพาะเม็ดบางชนิดนะครับเช่นยูโฟเบียหรือเม็ดที่มีขนาดใหญ่หน่อยเราจะเรียงแต่ถ้าเป็นเม็ดแคคตัสสีดำๆเล็กๆเนี่ยเราแทบไม่มีสามารถเรียงพี่ว่าไม่เรียงเนาะแอตโตก็ไม่ค่อยเรียงครับแล้วเราก็ใช้การโรยแต่ว่าเราก็ต้องโรยให้มันกระจายทั่วถึงกันนิดนึงอาริโอเราก็ไม่เรียงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นยูโฟเบียหรืออะไรเนี่ยนี่คือหน่วยเรียงเป็นหน่วยเรียงเม็ดนะฮะบางทีก็ผมก็จะนับเม็ดไว้ก่อนว่าสมมติพอร์ตหนึ่ง50 เม็ดเราก็จะโรยไว้แล้วนี่ก็จะมาเรียงอีกทีนึงเรียงเม็ดเสร็จแล้วก็เห็นหินที่อยู่ด้านหน้านี้ไหมคะก็คือเป็นหินภูเขาไฟเบอร์00ค่ะตอนแรกที่ใช้เบอร์ใหญ่ก็คือเบอร์อะไรนะเบอร์3S3SS ผสมกับเบอร์01นะคะที่ตอนแรกที่บอกแต่ว่าถ้าใช้เลยน่าจะเป็น00ค่ะ00ก็โรยไปให้ทั่วเลยเสร็จแล้วก็บางๆนะครับคือไม่อย่าไปหนามากเพราะต้นอ่อนมันจะต้องแทรกขึ้นมาแทรกขึ้นมาให้ได้ใช่แล้วก็ใช้สตั๊กเกอร์จีค่ะโรยก็คือเหตุผลที่โรยซักเกิลจีก็คือว่าตัวอ่อนแมงวีเนี่ยมันจะมากินต้นอ่อนนะครับแมงวีชนิดหนึ่งพวกนี้อันตรายเราโรยซักเกิลจีกันเอาไว้ไม่ให้มันมาเฉพาะช่วงแรกๆก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็คือผมโรยทีเดียวอ่ะหลังจากนั้นผมก็ไม่โรยละนะครับแล้วก็ปล่อยยาวเลยแล้วก็เสร็จแล้วเราก็วางเดี๋ยวสุดท้ายพอโรยซักเกิลจีเสร็จเราต้องลดออโตไซด์อีกรอบนึงก็คือเราก็พ่นสเปรย์ให้มันเซตตัวนะครับแล้วเราก็วางอย่างเงี้ยวางแดดประมาณเท่านี้เลยก็คือวางอยู่ตรงนี้เลยค่ะยกวางตรงนี้เลยปลูกแบบระบบเปิดเลยระบบเปิดก็คือแดดเท่าต้นใหญ่เลยแล้วเลยด้วยใช่เพราะว่าถ้าทำอย่างเงี้ยต้นที่งอกขึ้นมามันจะแข็งแรงตั้งแต่เด็กมันจะแกร่งเลยแรกๆอาจจะโตช้าหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าโดยรวมแล้วโตเร็วกว่าเราไปไว้ร่มนะครับเพราะว่ามันได้ความแกร่งแล้วก็ได้น้ำได้แดดเต็มที่นะครับมันก็จะโตแล้วก็ฟอร์มก็ไม่ต้องยืดไม่ต้องอะไรเลยก็คือโตไปเป็นฟอร์มผู้ใหญ่เลยใช่แล้วเราก็แยกสิ่งสำคัญคือเราจะต้องมีตัวฝักบัวที่ค่อนข้างที่จะซอฟต์เบาๆนุ่มๆเป็นฝักบัวอาบน้ำที่แบบน้ำมันจะออกมาซอฟต์อย่างเงี้ยคือสำคัญตรงเนี้ยเพราะว่าเราเพาะแบบเปิดไงฮะถ้าแรกๆเราลดน้ำแรงก็คือไปหมดกระจายหมดแล้วก็ค่อยๆซอฟต์หน่อย
แล้วก็คือเพราะแบบเปิดเนี่ยมีข้อเสียก็คือว่าถ้าเราควบคุมปัจจัยภายนอกไม่ได้ เช่น มีหนูมาคุย ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แมลงมาลงอะ แมลงมาลงนกมาจิก คืออันเนี้ยคือข้อเสียของการเพาะแบบเปิดแล้วเราก็ต้องคอยรดน้ำนะครับแต่ข้อดีก็คืออย่างที่บอกก็คือมันก็จะแกร่งแต่เด็ก แต่ ก็ ถ้า จะ เรามีโรงเรือนที่เป็นมุ้ง ใช่แต่ถ้าโรงเรือน ก็จะกันพวกนี้ได้ ใช่ถ้าโรงเรือนเราพร้อมโอเคเราเพาะอย่างนี้ดีกว่า ค่ะ นะครับส่วนมากฮะก็จะเพาะแบบเปิดยกเว้นพวกที่เป็นไม้ที่แบบยากจริง ๆ แล้วเม็ดเป็นฝุ่นเนี่ยเช่นแอสซิเคียมหรือสตอมโบแคคตัสเนี่ยผมก็จะเพาะแบบปิด แบบปิด ก็คือที่เห็นที่อยู่ใต้โต๊ะอันนี้ เป็นอย่างนี้ ใช่แล้ว เป็นอย่างนี้นี่ อันนี้ก็คือเพาะแบบปิดเหมือนทั่วไปนะครับ ค่ะ ก็ สามาร คื ถ อ วางอยู่ในนี้ไปได้จนมันแบบ วางลืม โตแบบลืมไปเลยอะค่ะ ไอ้พวกนี้ต้องอยู่ใต้โต๊ะนะครับคือมันจะร้อนหมายความว่าความสะสมของแดดเวลายิ่งเฉพาะหน้าร้อนเนี่ย ค่ะ อันตรายครับมันจะร้อนเกินไป ผมก็เลยต้องไว้ประมาณชายคาใต้โต๊ะอย่างเงี้ยฮะ ค่ะ แล้วก็เฉพาะบางชนิดอย่างที่บอกคือถ้าอย่างเงี้ยคือมันโตช้ามากแล้วเม็ดมันเป็นฝุ่น เราทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณ2 ปี โอ้โห 2 ปีแล้วเราก็ค่อยๆต้องค่อยๆเปิดนะ ไม่ใช่ว่าเปิดมาทีเดียว เปิดแล้วต้อง ค่อยๆแง้ม ปฐมพยาบาล แง้ม ไม่ใช่ แล้วก็พ่น นุ ฟอก บาล กี้พ่นยาพ่นอะไรแล้วก็ค่อยๆในที่สุดก็ค่อยออกมาประมาณสักใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งค่อยๆเปิด แล้วถึงจะเอาขึ้นมาวางบน แล้วถึงจะเอามาวางบนโต๊ะได้ อีกที ไม่งั้นถ้าขยับมาบนโต๊ะเลยคือ ตาย มันก็จะเบิร์น ตาย ตาย เลย เลย ใช่ ใช่ครับต้องค่อยๆปรับ อันนี้เนี่ยคือส่วนผสมที่ใส่เหมือนกัน เหมือนกันเลย เหมือนกัน ค่ะ ครับ เหมือนกันเลย ใช่ น้ำถุงฉีดอะไรเหมือนกันเลย ใช่ เพียงแต่ว่า แค่เอาใส่ถุง ใส่ถุง ใช่ค่ะ อ๋อแล้วก็ปิดเอาไว้แล้วก็วางไว้ คือข้อดีของการเพาะเมล็ดเองกับการที่จะมาชำหน่ออะค่ะ อ๋อ ในมุมของคุณพึ่งกับคุณบีอะคิดว่ามันดีกว่ากันยังไง โอเคคือเรื่องเพาะเม็ดเนี่ยหนึ่งก็คือต้นมันจะออกมาไม่เหมือนแม่100%เพราะว่ามันจะมีความหลากหลายทางพันธุกรรมที่เราจะได้นะครับ ค่ะ สมมุติว่าเราเพาะแอสโตวีเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะออกมาเป็น V ทุก ก็ ต้ มี น วีหลายแบบค่ะ อย่างที่เห็นเนี่ยมันก็จะมี V มี V แล้วก็จะมีไม่ V ด้วยทั้งที่เราเอา V เข้ากับ V นะบางทีมันก็ยังไม่ V หรือบางทีมัน V ออกมาสวยกว่าแม่ก็มีคือ V ชัด V ใหญ่นะครับอันนั้นก็ เม็ดมาจากฝักเดียวกันเลย ใช่ค่ะ ทีเนี้ย ข้อดีคือเราได้ลุ้นค่ะ มันสนุก ใช่ สนุก มัน พี่ สนุ ก็ ก เหมือนกันพี่ก็สนุก ใช่ไหมมันได้ลุ้นแล้วเราได้เยอะ คือช้ำหน่อเราจะได้แต่ละต้นเนาะเพาะเม็ดนี่คือเราเพาะไปแล้วมันก็ ใช้เวลานานแต่ว่ามันได้ มันใช้ ได้เยอะเลย ได้ทีเยอะ แต่ลักษณะของการชำหน่อนี่จะขึ้นอยู่กับต้นไม้ด้วยค่ะ อย่างต้นที่เราเพาะเม็ดเราอาจจะชำหน่อไม่ได้ ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ค่ะ ว่าอย่างต้นที่ชำหน่อเราอาจจะไม่ได้เม็ด เราหาเม็ดไม่ได้หรือ มัน เรา ก็ขึ้นอยู่กับชนิด ใช่ ใช่ คือบางอย่างชำหน่อได้ดีก็ชำก็ดีกว่าค่ะ บางอย่างจำเป็นต้องชำ ค่ะ อย่างเงี้ยก็นะแต่ถ้าไหนทำเม็ดได้เราก็ทำเม็ดเพราะเม็ดมันได้จำนวน ค่ะ เราได้จำนวนแล้วเราก็ได้ความหลากหลายทางพันธุกรรม